อ
เลยไหมฮัลโหลอ้าวเงียบกันหมด มันสุกแล้วใช่ไหม สุกแล้ว ใช่ แล้วก็หม้อนั้นทำต่ออีกรอบนึง เหมือนอารมณ์แบบเราใส่น้ำเยอะไปมันเลยแบบไม่ น้องใส่ในนี้เลย สวยงามครับ อุ้ยมัน มีสีก็สวย เราสรุปเราเน้นหน้าตาใช่ไหมไม่ได้เน้นอร่อยหรอก น่ากินจังเลย ดินชิมยังอ่ะ ชิมแล้วพี่รสชาติพอใช้หน้าตาเต็มสิบ ใส่ชูรสเยอะๆ เดี๋ยวก็อร่อย ใส่เลยเหรอ ผงนัว ใส่เลย นี่ เขายังไม่ได้ใส่ใช่ไหม จริงๆมัน ใส่โรด ใส่เดี๋ยวรสเลย ใส่อีกใส่อีกใส่อีก น้ำหมดหน่อยดู อุ้ยปรุงไปตั้งเยอะ ดู อ๋อ ใช่ครับ สวยงามอะ ไม่เป็นไรมือเล็ก เมื่อกี้แค่เทสเสียง นี่พอก่อน เอาน้ำด้วย โอเคสวยมาก โอเค มาก เดี๋ยวเราใส่นี่ให้นะตัว ใช่ใช่แล้วก็โรยแบบนิดนึงซอสเบย์เยโด โคตรสวยอ่ะ เสร็จแล้ว แทน ดีครับเยี่ยม จัดจาน อันนี้เป็นเจียวไหมแกอันนี้เป็นเจียวไหม2 ใบเลยตีหน่อยตีให้มันแบบฟูๆเลยเดี๋ยวลงเยอะ แล้วก็พร้อมกันเป็นแล้วก็กิน ไก่ข้นไหม เราใส่นี่ให้นะ คือไข่ข้น แล้วก็โรยแบบนี้เป็น ไข่น่ากินมากเลย ซอสเบย์เยโด สุดท้ายแล้ว เสร็จแล้วจัดจานโคตรจัดจานเลย เดี๋ยวไปหาถ้วยมา อันนี้เอาอยู่ไหมมาเอามาก้อนนั้นเลยก็เอาตักไปก็ได้ ตักเลยจ้ะคุณดี
ฉันลืม